สวัสดีครับเพื่อนๆรายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me กลับมาแล้วครับใครเป็นบ้างครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนมีภูเขาความกังวลกองอยู่ตรงหน้าทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอนาคตโอ้ยสารพัดสิ่งที่เราแบกไว้จนบางทีก็อยากตะโกนดังๆว่าพอแล้วผมเข้าใจดีเลยครับเพราะผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนแบกโลกตัวยงทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบแพลน A ไม่ได้ต้องมีแพลน B C D ไปจนถึง Z จนบางทีก็ลืมไปเลยว่ากำลังหายใจอยู่หรือเปล่าแต่เชื่อไหมครับว่าวันนี้เราไม่ได้มาบ่นให้ฟังแต่เราจะมาชวนเพื่อนๆหาวิธีปิดสวิตช์ความกังวลไปด้วยกันกับกฎเหล็ก7ข้อที่จะเปลี่ยนคุณจากคนแบกโลกสู่คนปล่อยวางที่มีความสุขในทุกๆวันผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจฟังและนำไปปรับใช้ชีวิตจะเบาสบายขึ้นเยอะเลยครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลยกฎเหล็ก7ข้อปิดสวิตช์ความกังวล 1. ยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราคนเดียวข้อแรกเลยนะเพื่อนๆข้อนี้สำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นคือการยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราคนเดียวฟังดูง่ายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วลึกซึ้งนะหลายครั้งที่เรากังวลเพราะคิดว่าทุกอย่างต้องอยู่ในการควบคุมของเราทุกคนต้องเห็นด้วยกับเราทุกสถานการณ์ต้องเป็นไปตามที่เราคิดถ้าไม่เป็นแบบนั้นเราก็จะรู้สึกแย่ทันทีผมอยากให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะสมมุติว่าเรากำลังขับรถไปตามทางแล้วเจอรถคันอื่นขับปาดหน้าเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดโกรธโมโหทำไมเขาขับแบบนี้ไม่เกรงใจกันเลยบลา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 แต่เพื่อนๆเคยไหมครับที่ลองคิดในมุมกลับว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้นะหรือปล่อยเขาไปเถอะเราขับเราดีกว่าการที่เรากังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเราจะถูกตัดสินไหมเราจะทำพลาดหรือเปล่านั่นแหละครับคือการที่เราคิดว่าโลกทั้งใบกำลังจับจ้องและหมุนรอบตัวเราอยู่แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนต่างก็มีเรื่องของตัวเองมีปัญหาของตัวเองที่ต้องจัดการการที่เราจะไปแบกรับคำคิดเห็นของทุกคนหรือความคาดหวังของคนอื่นไว้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้เลยเคสตัวอย่างที่1น้องปุ้ยนักออกแบบไฟแรงน้องปุ้ยเป็นนักออกแบบกราฟิกที่เก่งมากแต่มีปัญหาเรื่องความ perfectionist คือทุกงานต้องสมบูรณ์แบบ 100%ถ้างานไหนมีจุดบกพร่องนิดหน่อยเธอก็จะกังวลมากนอนไม่หลับคิดมากจนปวดหัวน้องปุ้ยเล่าให้ผมฟังว่าพี่เหมียวคะหนูเครียดมากเลยค่ะกลัวงานออกมาไม่ดีกลัวลูกค้าไม่ชอบกลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่งผมเลยถามน้องปุ้ยไปว่าปุ้ยรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าจะไม่ชอบหรือรู้ได้ยังไงว่าคนอื่นจะมองว่าไม่เก่งน้องปุ้ยอึ้งไปพักหนึ่งแล้วตอบว่าก็หนูคิดไปเองค่ะพี่นั่นแหละครับน้องปุ้ยกำลังแบกความคาดหวังและคำตัดสินจากสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงอยู่เต็มบ่าผมแนะนำให้น้องปุ้ยลองเปลี่ยนความคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ปล่อยวางและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้ปรากฏว่าหลังจากนั้นน้องปุ้ยทำงานได้สบายใจขึ้นเยอะเลยครับแม้จะยังกังวลบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบกโลกเหมือนเมื่อก่อนแล้วจำไว้เลยนะเพื่อนๆเราควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้เราควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการยอมรับและการปล่อยวางลองเริ่มต้นจากจุดนี้แล้วชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลยครับ 2. โฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ต่อจากข้อแรกเลยครับพอเรายอมรับได้แล้วว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราคนเดียวขั้นต่อไปคือโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ลองนึกภาพตามนะเพื่อนๆกำลังจะไปเที่ยวแล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกเราจะทำยังไงเราจะกังวลไปล่วงหน้าว่าจะไม่ได้เที่ยวสนุกจะต้องเปียกจะต้องเสียแผนหรือเราจะเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนเตรียมแผนสำรองไว้เผื่อฝนตกสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือสภาพอากาศแต่สิ่งที่ควบคุมได้คือการเตรียมพร้อมของเราและทัศนคติของเราต่อสถานการณ์นั้นๆผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจเขากังวลมากว่าถ้าเจ๊งจะทำยังไงถ้าไม่มีลูกค้าจะทำยังไงถ้ามีคู่แข่งเยอะจะทำยังไงผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะเพื่อนสิ่งเหล่านี้เรายังควบคุมไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมแล้วถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเราจะไปกังวลไปล่วงหน้าทำไมผมแนะนำให้เขาลองลิสต์ดูว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควบคุมได้ในตอนนี้ควบคุมได้การวางแผนธุรกิจให้ดีการศึกษาตลาดการพัฒนาสินค้าหรือบริการให้มีคุณภาพการทำการตลาดควบคุมไม่ได้สภาวะเศรษฐกิจในอนาคตพฤติกรรมของคู่แข่งที่อาจจะเกิดขึ้นใหม่การตัดสินใจของลูกค้าทุกคนเมื่อเขาเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควบคุมได้
เขาจึงหันมาทุ่มเทกับการวางแผนและลงมือทำในส่วนที่เขาควบคุมได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เขาก็พยายามคิดในแง่บวกและเตรียมแผนสำรองไว้บ้างแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นภาระให้กังวลใจเหมือนเมื่อก่อนจำไว้นะครับพลังงานของเรามีจำกัดอย่าเอาไปใช้กับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เลยครับเก็บพลังงานนั้นไว้ใช้กับสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นได้ดีกว่า 3. ตอนนี้คือของขวัญไม่ใช่ภาระข้อที่ 3. ตอนนี้คือของขวัญไม่ใช่ภาระเราส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้วหรือไม่ก็ลอยไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจนลืมไปว่าปัจจุบันคือสิ่งที่เรามีอยู่จริงและคือสิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์มันได้หลายครั้งที่เรากังวลกับเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้วเช่นรู้งี้ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยหรือถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วซึ่งความคิดเหล่านี้มันฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าหรือบางทีเราก็มัวแต่กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเช่นถ้าพรุ่งนี้ฉันตื่นไม่ทันจะทำยังไงถ้าโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จฉันจะตกงานไหมถ้าไม่มีเงินเก็บตอนแก่จะอยู่ยังไงความคิดเหล่านี้ก็ทำให้เราเครียดและไม่ได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองฝึกอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นเช่นตอนนี้เพื่อนๆกำลังฟังผมพูดอยู่ก็ลองตั้งใจฟังให้ดีสังเกตเสียงสังเกตเนื้อหาหรือถ้ากำลังดื่มกาแฟอยู่ก็ลองตั้งใจสัมผัสรสชาติกลิ่นความอุ่นของแก้วการอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องวางแผนอนาคตหรือไม่ต้องเรียนรู้จากอดีตนะครับแต่มันหมายถึงการที่เราสามารถปล่อยวางความกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงหรือเรื่องที่แก้ไขไม่ได้แล้วและหันมาจดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าเพื่อที่ให้เราทำมันออกมาได้ดีที่สุด 4. ตั้งคำถามกับความกังวลของเรามาถึงข้อที่ 4ตั้งคำถามกับความกังวลของเราเคยเป็นไหมครับที่บางทีกังวลไปเองคิดไปเองวนเวียนอยู่กับความคิดด้านลบในหัวจนมันบานปลายไปใหญ่โตกว่าความเป็นจริงผมอยากให้เพื่อนๆเป็นนักสืบให้กับตัวเองครับเมื่อไหร่ที่ความกังวลมาเยือนลองหยุดแล้วตั้งคำถามกับมันแบบจริงจังนี่คือเรื่องจริงเหรอ Is this true ฉันรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเรื่องจริง How do I know this is true ฉันจะพิสูจน์มันได้ยังไง How can I prove it อะไรคือหลักฐานที่สนับสนุนความกังวลนี้ What evidence supports this worry อะไรคือหลักฐานที่ค้านความกังวลนี้ What evidence contradicts this worry ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ If this happens will it really be that bad ฉันเคยผ่านสถานการณ์ที่แย่กว่านี้มาได้ไหม Have I overcome worse situations before อะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้ในตอนนี้เพื่อแก้ไขหรือป้องกันเรื่องนี้ What can I do right now to fix or prevent this การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงว่าบางทีความกังวลของเรามันก็แค่ความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเองอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดหรืออาจจะเป็นแค่สิ่งที่เกินจริงไปมากเหมือนเวลาเราดูหนังสยองขวัญแล้วกลัวมากๆแต่พอเปิดไฟดูดีๆก็รู้ว่ามันก็แค่ภาพยนตร์เท่านั้นแหละความกังวลก็เหมือนกันบางทีมันก็เป็นแค่ภาพยนตร์สยองขวัญที่เราสร้างขึ้นในหัวของเราเองลองฝึกตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆนะครับแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าความกังวลหลายอย่างมันไม่ได้มีอยู่จริงเลยด้วยซ้ำไปลองฝึกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆสัมผัสถึงลมหายใจเข้าออกของเรานั่นคือการอยู่กับปัจจุบันขั้นพื้นฐานเลยครับแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าความกังวลค่อยๆจางหายไปเหลือไว้แค่ความสงบในใจ 5. สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจข้อ 5. สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจในโลกที่วุ่นวายบางทีเราก็ต้องการที่พึ่งต้องการที่ให้เราได้พักใจได้หลบพักจากความวุ่นวายภายนอกและพื้นที่ปลอดภัยนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่จริงๆเสมอไปแต่มันคือพื้นที่ในใจของเราเองพื้นที่ปลอดภัยในใจอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกสงบรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าเราได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่สำหรับบางคนอาจจะเป็นการฟังเพลงที่ชอบการอ่านหนังสือดีๆการเดินเล่นในสวนการวาดรูปการเขียนไดอารี่การนั่งสมาธิหรือแม้แต่การได้คุยกับเพื่อนสนิทที่เข้าใจเราลองหากิจกรรมหรือโมเมนต์เล็กๆในแต่ละวันที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุขแล้วทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราตัวอย่างเช่นผมเองเวลาเครียดผมชอบที่จะชงกาแฟดริปเองช้าๆตั้งใจทุกขั้นตอนตั้งแต่บดกาแฟใส่น้ำร้อนกลิ่นหอมๆของกาแฟอุ่นๆที่อับอวนไปทั่วห้อง
มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและเหมือนได้หลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแค่ 15-20 นาทีนี้ก็ช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้วครับการมีพื้นที่ปลอดภัยในใจเป็นเหมือนการชาร์จแบตให้ชีวิตทำให้เรามีพลังงานที่จะรับมือกับความกังวลต่างๆที่เข้ามาได้อย่างมีสติมากขึ้นอย่าลืมหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองให้เจอแล้วดูแลมันให้ดีนะครับ 6. ฝึกปล่อยมือจากความสมบูรณ์แบบ มาถึงข้อที่ 6 แล้วครับ ฝึกปล่อยมือจากความสมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นกับดักที่หลายคนติดอยู่ โดยเฉพาะคนที่มีมาตรฐานสูงมากๆ หรือคนที่เป็น perfectionist คือทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ 100%ถ้าไม่ได้แบบนั้นจะรู้สึกผิด รู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ สิ่งที่เราเห็นว่าสมบูรณ์แบบในสายตาเราอาจจะไม่ใช่ในสายตาคนอื่นก็ได้ และการที่เราพยายามไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่เคยมีอยู่จริง มันมีแต่จะทำให้เราเหนื่อยและกังวลอยู่ตลอดเวลา ผมอยากให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนความคิดจากต้องสมบูรณ์แบบมาเป็นทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในตอนนี้ ลองนึกภาพศิลปินวาดภาพนะครับ เขาวาดภาพออกมาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกรายละเอียด แต่ภาพนั้นก็ยังคงความสวยงามและมีคุณค่าในแบบของมันเอง ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ เราทุกคนต่างก็มีข้อผิดพลาด มีข้อบกพร่อง ไม่ได้มีใครสมบูรณ์แบบ 100% หรอกครับ การที่เรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและของคนอื่นได้ นั่นแหละคือการที่เราได้ปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการของความกังวล จำไว้นะครับ ดีพอก็คือดีแล้ว ไม่ต้องพยายามเป็นดีที่สุดตลอดเวลา การที่เรากล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละ คือความกล้าหาญที่แท้จริง และมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเบาสบายขึ้นเยอะเลย 7. แบ่งปันและรับฟัง เราไม่ได้อยู่คนเดียว มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อนี้สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นๆเลย นั่นคือ แบ่งปันและรับฟัง เราไม่ได้อยู่คนเดียว บางทีที่เรากังวลมากๆจนเหมือนแบกโลกไว้คนเดียว นั่นอาจเป็นเพราะเราเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ไม่ยอมพูด ไม่ยอมระบายให้ใครฟัง ผมเข้าใจนะครับว่า บางทีมันยากที่จะเปิดใจ หรือบางทีก็กลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ แต่เชื่อเถอะครับว่า การได้ระบาย ได้เล่าเรื่องราวความกังวลของเราให้คนที่ไว้ใจฟัง มันช่วยได้มากจริงๆ การได้พูดออกมาดังๆ มันเหมือนการเอาความกังวลที่อัดแน่นอยู่ในใจออกมาจัดเรียงให้เป็นระเบียบ ทำให้เรามองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น บางทีแค่ได้ระบายออกไปก็รู้สึกโล่งขึ้นเป็นกองแล้ว และไม่เฉพาะการแบ่งปันเท่านั้นนะครับ การรับฟังก็สำคัญไม่แพ้กัน บางทีแค่เราได้ฟังเรื่องราวของคนอื่น ได้รู้ว่าเขาก็มีปัญหา มีความกังวลเหมือนกัน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ และอาจจะได้แง่คิดดีๆ จากการรับฟังคนอื่นด้วย หาคนที่คุณไว้ใจ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต แล้วลองเปิดใจพูดคุยดูครับ จำไว้นะครับว่า เราทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ มีความรู้สึก มีความกังวล มีความผิดหวัง ไม่ได้มีใครที่สมบูรณ์แบบไปเสียหมดหรอกครับ การที่เราเปิดใจให้กันและกัน มันจะช่วยสร้างพลังบวกให้กันและกันได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับกฎเหล็ก 7 ข้อปิดสวิตช์ความกังวล ที่เหมียวเติมใจนำมาฝากในวันนี้ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆลองนำกฎเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนจำไว้นะครับว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่มันอยู่ที่วิธีการที่เราจัดการกับปัญหา และวิธีที่เรามองโลก การที่เรากังวลน้อยลง ไม่ได้แปลว่าเราไม่สนใจอะไรเลยนะครับ แต่มันแปลว่าเรากำลังเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เลือกที่จะปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นได้ ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ผมชอบมากๆนะครับ ความกังวลไม่เคยทำให้ความเศร้าของวันพรุ่งนี้ลดลง แต่มันทำให้ความเข้มแข็งของวันนี้หมดไป Worry never robs tomorrow of its sorrow, it only sets today's of its strength เพราะฉะนั้นมาใช้ชีวิตในวันนี้ให้เต็มที่ ใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย และมีความสุขไปกับทุกๆลมหายใจกันนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจลาไปก่อนสวัสดีครับ